สวัสดีครับผมเอกจากออโต้รูทครับวันนี้ได้ทำการติดตั้งนะครับสัญญาณการขโมยเป็นรุ่นใหม่นะครับ All New Super One Way กล่องรุ่นใหม่ไร้รอยต่อกันน้ำนะครับตัวนี้ติดตั้งไปแล้วครับกับมอเตอร์ไซค์คันนี้คือ Yamaha Cubic นะครับก็ลูกค้าก็ขี่รถเข้ามาติดตั้งก่อนที่เราจะรีวิวการใช้งานนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราพูดกันมาเยอะว่ากล่องรุ่นใหม่ไร้รอยต่อเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่งนะครับกล่องรุ่นใหม่ไร้รอยต่อนะครับเมื่อลูกค้าได้รับไปนะครับก็จะมีรูปร่างลักษณะนี้นะครับก็คือเป็นกล่องที่นะครับเห็นว่าเป็นงานชิ้นเดียวเลยไม่มีรอยต่อนะครับเพราะฉะนั้นการที่เป็นแบบนี้เนี่ยน้ำจะไม่เข้าไปยังแผงวงจรได้ 100% นะครับโดยเฉพาะเมื่อเราดูจากด้านล่างตัวนี้เราก็จะเห็นว่าในส่วนของการซีนนะครับการน้ำต่างๆทำได้ดีมากนะครับแล้วก็ถ้ามองลึกเข้าไปถึงตัวในซ็อกเก็ตเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีจุกยางกันน้ำด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเคยทดสอบในส่วนของมีอยู่คลิปที่ผมทำไว้ก็คือจุ่มลงไปในน้ำนะครับเรากดนะครับเราบีบนะครับพยายามไล่นะครับลมจะไม่มีลมออกมาจากกล่องตัวนี้เลยนะครับไม่มีฟองอากาศออกมาจากทางด้านใดในกล่องเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้บอกได้แน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยน้ำจะไม่มีทางเข้าไปในตัวกล่องนั้น 100% เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนสำหรับการขี่ลุยฝนล้างรถลุยน้ำต่างๆน้ำจะไม่เข้าไปพังนะครับไม่รวนนะครับเหมือนกับรุ่นต่างๆที่มีขายอยู่ทั่วไปนะครับตรงนี้ก็จะป้องกันได้ตามมาด้วยตัวนี้ครับก็คือรีโมทของออโต้รูทรุ่นมาตรฐานของเราก็ตัวนี้นะครับที่ให้ไปถ้าลูกค้าไม่ได้สั่งซื้อเป็นซิลิโคนก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นออโต้รูทแบบนี้นะครับกันน้ำด้วยเช่นเดียวกันทั้ง2ตัวสามารถขี่ลุยน้ำลุยฝนได้นะครับตรงนี้น้ำจะไม่เข้านะครับในส่วนของไซเรนนะครับมีเสียงที่ดังมากนะครับตัวนี้อยู่ที่120เดซิเบลนะครับการติดตั้งนะครับเราใช้นะครับเป็นสายไฟเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราเสียบเข้าที่ตัวรถด้วยกันอยู่แค่3จุดเท่านั้นนะครับแล้วก็มีจุดที่1จุดที่2จุดที่3ตรงนี้เดี๋ยวในส่วนของการติดตั้งอย่างรุ่นคิวบิกตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีคู่มือพร้อมรูปภาพประกอบชัดเจนว่าจุดที่1จุดที่2จุดที่3ต่อตรงไหนบ้างจุดไหนของตัวรถนะครับเพราะฉะนั้นการเสียบโดยใช้เป็นซ็อกเก็ตแบบนี้เนี่ยจะไม่ทำลายระบบไฟฟ้าต่างๆเวลาเราไปทำการติดตั้งเนี่ยนะครับไม่มีการมั่วแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นรถจะไม่พังไม่เสียหายนะครับแล้วก็แน่นอนรถจะไม่หมดประกันในส่วนของการเข้าไปเช็คระยะทำเข้าศูนย์ต่างๆนะครับตรงนี้นะครับเห็นเป็นสีนะครับอย่างที่บอกว่ามาแต่เดิมๆนะครับจากโรงงานเลยก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ในส่วนของลูกค้าเองนะครับผมก็มีการซื้อในส่วนของตัวซิลิโคนตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับเห็นเป็น2สีแบบนี้2อันนี้ก็คือรหัสเดียวกันนะเพราะนั้นใช้ด้วยกันได้นะครับแล้วก็มีสีต่างๆให้เลือกนะครับอยู่ตรงนี้อีกมากมายก็สอบถามมันเข้ามาแล้วกันว่าอยากชอบสีไหนแล้วก็เลือกกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรีวิวการใช้งานสัญญาณการขโมยAll New Super One Way กับรถ Cubic กันหน่อยนะครับตัว Cubic นะครับจะใช้งานยังไงบ้างก่อนอื่นก็ต้องมาดูกันก่อนว่ารีโมทเรามีปุ่มล็อกนะครับมีปุ่มคลายล็อกนะครับมีสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทแล้วตัวนี้เป็นกระดิ่งนี้เป็นเรียกหารถหรือค้นหารถนะครับล็อกนั้นมี2แบบครับล็อกแบบมีเสียงนะครับแบบที่1นะครับล็อกแบบมีเสียงเรากดปุ่มล็อก1ครั้งนะครับเรากดไปแล้ว1ครั้งนะครับตรงนี้นะครับเมื่อกี้ลืมบอกไปว่าในชุดเราก็จะมีไฟ LED ให้ด้วยนะครับเป็นแบบนี้ครับเป็นแบบนี้เป็นไฟบอกสถานะการล็อกนะครับอันนี้มีประโยชน์นะครับเพราะว่าเวลาที่เราเห็นไฟอย่างนี้ติดอยู่เนี่ยเราก็จะรู้ว่าการขโมยทำงานนะครับส่วนขโมยนะครับมันเห็นไฟแบบนี้นะครับมันก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับรถเราแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้มีความปลอดภัยขึ้นมามากเลยทีเดียวสำหรับการที่มีไฟ LED บอกสถานะการล็อกนะครับ1เราไม่สับสนนะครับเราก็รู้ว่ารถมันล็อกด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เรากดล็อกไปแล้วนะครับ1ทีเป็นการล็อกแบบมีเสียงสังเกตไฟก่อนไฟติดหรือยังถ้าไฟติดอย่างนี้ก็แสดงว่าการขโมยทำงานเพราะฉะนั้นโดนรถนะครับรถก็จะมีเสียงร้องนะครับถ้าโดนต่อเนื่องนะครับรถจะร้องยาวแบบนี้นะครับเวลารถร้องยาวนะครับสิ่งที่ผมห้ามเลยก็คือห้ามกดคลายล็อกครับเพราะว่าการกดคลายล็อกนั้นเนี่ยจะทำให้เสียงหยุดนะครับและการขโมยจะหยุดไปด้วยแต่ถ้าเผื่อรถร้องลั่นแบบเมื่อสักครู่นี้แล้วเรากดล็อกซ้ำลงไปนะครับเสียงจะหยุดแต่ว่าการขโมยจะยังคงล็อกอยู่ดูได้จากตัวไฟกระพริบตรงนี้นะครับเพราะนั้นใครมาโดนรถเราอีกครั้ง
รถเราก็ยังคงยังคงร้องอยู่นะครับโดนต่อเนื่องกดล็อกนะครับเป็นการเช็คดูก่อนว่ารถเรามันร้องเนี่ยอยู่ในสถานะอะไรนะครับอย่างนี้ก็แสดงว่าคนอาจจะมาแค่ขยับขยื่นรถเราเฉยๆมาเข็นรถเราหรือมานั่งรถเราเล่นจนรถเราร้องลั่นนะครับลองดูอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือการโดนแทงเบ้ากุญแจนะครับโจรนะครับเอาเหล็กแหลมนะครับตัวนี้แทงลงไปที่เบ้าแบบนี้ครับสังเกตนะครับตรงนี้ไม่ติดเพราะฉะนั้นสตาร์ทไม่ติดครับเรือนไม้ดับไปแล้วนะครับเวลารถเราร้องลั่นนะครับเราต้องกดล็อกครับอย่างที่ผมบอกทุกครั้งกดล็อกคราวนี้ครับเมื่อโดนแทงเบ้ากดล็อกจะไม่หยุดเสียงร้องต้องกดคลายล็อกอย่างเดียวเท่านั้นระบบถึงจะตัดแล้วกลับมาเรือนไม้ก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับไฟฟ้าก็จะกลับมาเพราะฉะนั้นนะครับเวลารถเราร้องเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลยห้ามกดคลายล็อกเพราะเราไม่รู้หรอกครับว่าในส่วนของรถที่มันร้องเนี่ยมันอาจจะโดนอะไรฮะโดนแทงเบ้าก็ได้ถ้ามันโดนแทงเบ้ารถมันร้องใช่ไหมเราอยู่ห่างออกไปเรากดคลายล็อกปั๊บตัดความรำคาญไปการขโมยก็หยุดร้องแล้วแถมเปิดกุญแจระบบไฟก็ติดอย่างนี้ตัวบอกขอบคุณมากครับผมไปล่ะอย่างนี้เขาก็เอารถเราไปได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับเวลารถเราร้องลั่นขึ้นมากดล็อกไว้ก่อนเช็คดูก่อนว่ารถเราเนี่ยมันร้องเพราะอะไรเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อรถมันร้องแล้วเรากดล็อกซ้ำมันไม่หยุดร้องแสดงว่าโดนแทงเบ้าให้มาที่รถก่อนจากนั้นค่อยกดคลายล็อกเพื่อหยุดนะครับระบบไฟก็จะขึ้นมาทำแบบนี้รถจะยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะครับล็อกอีกแบบหนึ่งเป็นล็อกแบบเงียบนะครับล็อกแบบเงียบให้กดปุ่มล็อก2ครั้งนะครับติดกันแบบนี้ครับ1 2ต่อกันแบบนี้นะฮะที่สำคัญก็คือดูไฟหน่อยนะครับไฟติดหรือยังไฟติดแล้วนะครับแปลว่าการขโมยทำงานเพราะฉะนั้นใครโดนรถเราครับตรงนี้จะไม่ส่งเสียงร้องรบกวนคนอื่นแล้วครับโดนกี่ครั้งโดนกี่ทีมันก็ไม่ร้องนะครับมันร้องเฉพาะตอนเดียวเท่านั้นคือตอนที่ถูกแทงเบ้ากุญแจสังเกตครับเรือนไม้ไม่ติดสตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ได้และอย่าลืมครับรถร้องทุกครั้งต้องกดล็อกครับกดล็อกแล้วไม่หยุดร้องแบบนี้แสดงว่าโดนแทงเบ้ามาที่รถแล้วกดคลายล็อกครับระบบมันถึงจะตัดแล้วก็ระบบไฟจะกลับคืนมาเรือนไม้จะกลับมาติดเหมือนเดิมนะครับแบบนี้จะไม่สูญหายนะครับเมื่อเรากลับมาที่รถแล้วเราค่อยกดคลายล็อกนะครับตามมาด้วยปุ่มที่3คือปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทรูปสายฟ้านะครับไม่จำเป็นต้องใช้ตัวกุญแจครับออกไปนะครับการกดปุ่มสตาร์ทด้วยรีโมทกด2ทีครับกด1และ2ต่อเนื่องกันแบบนี้นะครับเครื่องยนต์ติดเลยครับสามารถขี่ได้นะครับอย่าลืมนะฮะบางคนทำไมสตาร์ทไม่ติดเพราะว่าก็จอดโดยใช้ขาตั้งข้างอยู่ตรงนี้ต้องเอาขาตั้งข้างขึ้นก่อนอยู่บนขาตั้งคู่หรือว่ารถเราคล่อมรถไว้นะครับสามารถขี่ได้ครับยาวเลยรถไม่ดับต้องการดับเครื่องยนต์กดที่ปุ่มปลดล็อกหรือคลายล็อกตัวนี้ดับได้นะครับเน้นย้ำนะครับตรงนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้แทนกุญแจนะครับออกแบบมาวัตถุประสงค์จริงๆก็คือใช้เมื่อตอนที่เบ้ากุญแจเราพังครับเสียบกุญแจเข้าไปไม่ได้เสียบไม่ได้โดนแทงเบ้ามานะครับตรงนี้เราค่อยใช้สตาร์ทรีโมทเพราะการสตาร์ทรีโมทบ่อยๆเนี่ยทำให้แบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับสามารถหมดได้ไวขึ้นแล้วก็เสื่อมได้เร็วขึ้นนะครับเพราะนั้นใช้ยามฉุกเฉินเท่านั้นพอนะครับตามมาด้วยปุ่มสุดท้ายครับเป็นปุ่มกระดิ่งตัวนี้ก็คือค้นหาหรือเรียกหารถไปจอดที่ไหนล็อกคอให้เรียบร้อยล็อกรีโมทดูไฟนะครับติดหรือยังติดแล้วใส่ล็อกดิสด้วยครับถ้าเผื่อไปนานนะครับจอดไว้นานๆนะครับก็ทำให้ครบแล้วก็เดินจากรถไปได้กลับมานะครับจำไม่ได้ว่ารถจอดอยู่ตรงไหนนะครับเราก็กดเรียกจะได้แสงไฟเลี้ยวนะครับบอกตำแหน่งด้วยเจอรถจอดอยู่แล้วไกลๆนะเห็นอยู่ไกลๆเราก็กดล็อกครับที่สำคัญครับมองไปฮะไฟนู่นครับยังกระพริบอยู่นั่นหมายถึงตัวรถจะยังคงล็อกอยู่นะครับเอาใหม่นะฮะเรียกรถเจอรถแล้วกดล็อกนะครับให้กดล็อกอย่างเดียวเวลาที่เราอยู่ห่างจากรถเพราะฉะนั้นนะครับ
ตรงนี้จะทำให้รถเรายังคงอยู่นะครับแล้วก็เดินไปถึงรถเมื่อไหร่ค่อยกดคลายล็อกแล้วก็ไขกุญแจขี่กลับบ้านนะครับสุดท้ายครับในกรณีที่เราลืมล็อกคอนะครับลืมล็อกรีโมทด้วยนะครับอาจจะจอดแล้วก็เข้าไปทำธุระอย่างเร่งรีบนะครับลืมทั้งหมดเลยโดนแทงเบ้านะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับขี่หนีไปเลยนะครับสามารถที่จะเราสามารถที่จะสั่งดับเครื่องยนต์จากรีโมทนะครับตรงนี้นะครับสามารถดับได้ในระยะไม่เกิน300เมตรสูงสุดนะครับในทางโล่งๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นนะครับในส่วนของโจรที่ขี่รถไปเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะดับเครื่องยนต์ได้เบื้องต้นนะเดี๋ยวผมทบทวนนิดนึงก่อนสตาร์ทเมื่อกี้เราใช้ตัวนี้เราดับเครื่องยนต์นะครับเราใช้คลายล็อกถูกไหมเดี๋ยวลองกดคลายล็อกดูหน่อยเกิดยังไงขึ้นบ้างกดคลายล็อกมันก็ดับเหมือนกันนะแต่การใช้คลายล็อกเมื่อรถอยู่ห่างจากเราผลที่ตามมาคือมันไม่สามารถหยุดโจรได้จริงครับเพราะว่าเรือนใหม่มันจะกลับมาติดใหม่เพราะฉะนั้นถ้าโจรเห็นแบบนี้นะครับมันก็จะสตาร์ทติดใหม่นะแล้วก็มันอาจจะเร่งเครื่องหนีไปจนพ้นระยะที่เราจะกดทำงานได้มันก็จะทำให้รถเราหายอยู่ดีเพราะฉะนั้นนะครับปุ่มเดียวที่สำคัญที่สุดที่ผมย้ำมากๆเลยก็คือปุ่มล็อกครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับรถนะครับเราเรียกรถล้อต่างๆนะครับให้เรากดปุ่มล็อกอย่างเดียวกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเห็นรถกำลังขับขี่ไปนะครับโจรเอารถเราไปแล้วนะครับให้เรากดนะครับให้เรารีบกดปุ่มล็อกเลยรถจะยังคงติดอยู่นะครับมีไฟอย่างนี้ด้วยนะครับขี่ได้แป๊บเดียวครับประมาณ5วินาทีก็ประมาณ 40-50 เมตรครับตรงนี้ดับไปแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับไม่สามารถที่จะสตาร์ทได้ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อโจรนะครับเอารถเราไปนะครับเราเห็นหลังมันไวๆนะครับเรารีบกดล็อกรถก็ยังคงติดอยู่โจรมันจะรีบขี่แว้นหนีแน่นอนเพราะฉะนั้นมันจะขี่ไปได้ประมาณ 50-60 เมตรในระยะเวลา5วินาทีตรงนี้เนี่ยนะครับเมื่อมันขี่ไปได้สักแป๊บหนึ่งมันก็ดับลงแล้วมันจะไม่กลับมาสตาร์ทได้ใหม่นะครับเราก็รอดูมันครับเพราะมันเอารถเราไปไม่ได้มันก็จะทิ้งรถเราไปแล้วนะครับเมื่อโจรทิ้งรถเราไปเราก็ค่อยไปที่รถถึงรถเมื่อไหร่ก็ค่อยกดคลายล็อกระบบไฟฟ้าก็จะกลับคืนมาแบบนี้นะครับสำรวจเบ้ากุญแจดูว่าเบ้าเราพังหรือเปล่าถ้าเบ้าเราพังเสียบกุญแจไม่ได้เราก็สตาร์ทรีโมทถ้าเราใช้กุญแจได้เราก็ใช้กุญแจแล้วก็สตาร์ทขับขี่ไปครับนี่เป็นรีวิวการใช้งานนะครับในส่วนของสัญญาณกันขโมยออโต้รูทนะครับ All New Super One Way นะครับกับรถมอเตอร์ไซค์คันนี้คือ Cubic นะครับขอบพระคุณครับ